โอ้ย5 เท่านะจ๊ะโอ้ได้มา 1,500 บาทเยสเคได้มาอีก250มารัวๆนะจ๊ะขึ้นไป 7,000 แล้วเด้อทุกคนโอ้ยมาอีก200สุดยอดไปเลยโอ้โหยิงปลามันดีแบบนี้นี่เองทุกคนมาอีกแล้ว200เป็น400อ่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยตอนนี้เราก็ยังกำไรอยู่นะจ๊ะมาอีก300 600เอาอุ้ยมาราชาแห่งทะเลนะจ๊ะโอ้โหสุดยอด500เอามาอีกโอ้โหมาอีก500โอ้โหเรารวยแล้วทุกคนเย็ดเคได้มา 4,800 อ่ะโอ้โหสุดยอดโอ้ยตอนนี้ขึ้นไป10,000แล้วนะจ๊ะทุกคนจ้าโอ้ยเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำก็กราบสวัสดีนะจ๊ะทุกคนเจ้าวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับฮิโนกิอีกแล้ววันนี้นะคะฮิโนกิจะพามายิงปลาเด้อทุกคนเอาทุนมา 5,000 นะจ๊ะในการยิงปลาวันนี้นะคะเดี๋ยวจะไปที่บ้านรวยแล้วกันนะคะการเดิมพันจะอยู่ที่1 ถึง 100 บาทนะจ๊ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 5,000 ของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะยิงไปที่เบ็ดละ10 บาทแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวออโต้แล้วก็เดี๋ยวกดล็อกนะจ๊ะให้มันล็อกที่ตัวปลานะโอเคไปเดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้มันจะแตกให้เราหรือเปล่ายิงปลาเนี่ยปกติก็จะไม่ค่อยเล่นนะจ๊ะยิงปลาแต่พอแบบไม่เห็นเขารีวิวอยากลองนะจ๊ะก่อนอื่นนะจ๊ะก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะจ๊ะว่าคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตามเด็ดขาดนะจ๊ะน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับการอุ๊ยฉลามขาวมาโอ้โหได้1,200โอ้ได้อีก1,200นะจ๊ะเย็ดเคมาอีกแล้วนะจ๊ะ1,200นะจ๊ะตอนนี้ขึ้นไปที่6,600นะจ๊ะเย็ดเคมาอีก600นะจ๊ะทุกคนจ๋าโอ้โหกูว่าแล้วทำไมเขาเล่นยิงปลาแล้วแบบบวกหนักไอ้เหี้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองทุกคนมาอีกแล้ว900นะจ๊ะสุดยอดไปเลยนะจ๊ะโอ้ยมาฉลามขาวของเรานะจ๊ะดูดิมันจะจ่ายเราอีกหรือเปล่าอีน้องฉลามขาวนะจ๊ะใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์มาอีกแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะฝากกด Subscribe ให้ด้วยเด้ออีน้องฉลามขาวเอาเรื่องไปเราจะยิงไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ๊ะได้มาเท่าไร200เด้อปลาการ์ตูนจ้ะโอ้โห5 เท่านะจ๊ะโอ้ได้มา 1,500 บาทเยสเคได้มาอีก250มารัวๆนะจ๊ะขึ้นไป 7,000 แล้วเด้อทุกคนโอ้ยมาอีก200สุดยอดไปเลยโอ้โหยิงปลามันดีแบบนี้นี่เองทุกคนมาอีกแล้ว200เป็น400อ่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยตอนนี้เราก็ยังกำไรอยู่นะจ๊ะมาอีก300 600เอาอุ้ยมาราชาแห่งทะเลนะจ๊ะโอ้โหสุดยอด500เอามาอีกโอ้โหมาอีก500โอ้โหเรารวยแล้วทุกคนเย็ดเคได้มา 4,800อ่ะโอ้โหสุดยอดโอ้ยตอนนี้ขึ้นไป10,000แล้วนะจ๊ะทุกคนจ้าโอ้ยโอ้โหแตกรัวๆเลยจ้าน้องปลาน้องยิงปลาแบบนี่ขนาดยิงแค่10 บาทนะทุกคนโอ้ดูดิเฮียตอนนี้ปลาไป10,000 กว่าแล้วอะสุดยอดนี่ไงมาเรื่อยๆนะจ๊ะโอ้โหกำไรเกินครึ่งแล้วทุกคนนี่ไงมาเรื่อยๆแบบปังไม่ไหวโอ้โหสุดยอดมากแม่มาอีกแล้วบวกมาเรื่อยๆเลยนะทุกคนจ้าเย็ดเคสุดยอดไปเลยมาอีกมาตอนนี้เราก็ยังกำไรเน้นๆอยู่นะจ๊ะกำไรเกินครึ่งนะจ๊ะบอกก่อนเลยโอ้โหบวกอีกแล้ว350มาอีก300นะจ๊ะโอ้โหสุดยอดไปเลยลูกเพ่ระเบิดรางวัล5 เท่าเด้อได้มา550โอ้ยโอ้ปลาไป13,000แล้วจ้ะทุกคนดูดิบวกเอาเลยว่ะเชี่ยสุดยอด
มาเดี๋ยวเราจะเอาปลาดาวโอ้ยยิงไปนิดเดียวดาวทำงานนะจ๊ะนี่ไงได้มา600นะจ๊ะเอาอีกแล้วนะจ๊ะปลาดาวทำงานอีกแล้วนะจ๊ะโอ้โหได้มาอีก550โอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้โหได้มา1,250เย็ดเคไป16,000แล้วเป็นไงนี่ขนาดยิงตาละ10 บาททุกคนสุดยอดไปเลยมาเดี๋ยวเราจะดูที่ดาวนี้จะแตกไหมนะจ๊ะเอาแตกว่ะทุกคนมาปลาหมึกยักษ์นะจ๊ะทุกคนจ๋าน้องจะแบบยิงยากๆหน่อยแต่ว่าเวลาได้มาคุ้มเกินคุ้มเด้อบอกเลยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะยิงมันแตกหรือเปล่าในปลาหมึกยักษ์นะแล้วเรายิงรัวๆไปที่ปลาหมึกยักษ์ใครได้วะโอ้โหนึกว่ากูได้อีดอกมันต้องถึงคิวของเราบ้างเลยดูดิทุกคนเขาได้คูณ200อ่ะมายังไงดอกนี่กูจะไม่ได้จริงเหรอเฮ้ยเอาเรื่องนะจ๊ะสุดยอดไปเลยลูกเพ่มาเดก็มาเดครับเท่าไรสุดยอดไปเลยตัวคูณเพิ่มขึ้นนะจ๊ะนี่ไงมึงมาดีโบนัสเวลนะจ๊ะเอาเราได้อีกแล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันเหลืออีก1 ครั้งเอาได้มา 5,000นะจ๊ะรอบนี้โอ้ยสุดยอดไปเลยแล้วเหลือโบนัสอีก3 ครั้งนะจ๊ะเมื่อกี้เราได้มา3 รอบนะจ๊ะเรายิงมันแตกมา3 ครั้งยังไงมาดิคูณ150นะจ๊ะรอบนี้ได้มา1,500นะจ๊ะเหลืออีก2 ครั้งนะจ๊ะมาคูณ200ต้องมาแล้วแหละโอ้โหคูณ150ดียังดีนะจ๊ะได้มาอีก1,500นะจ๊ะโอ้โหตอนนี้เราขึ้นไปที่20,000แล้วนะทุกคนจ๊ะมารอบสุดท้ายของเราจ๊ะโอ้ยได้คูณ150อีกแล้วนะจ๊ะโอ้โหสุดยอดได้มาอีก 1,500 นะคะตอนนี้เราขึ้นไปที่25,000แล้วเด้อทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะวันนี้เราได้กำไรมาแบบจุกๆนะจ๊ะฮิโนกิก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า